แท็บแค่แท็บมีแท็บนะแค่แท็บอันเนียบี้อยู่อะนั่นไอโทอยู่ใครจะล่ะสั่งมาไอโทอยู่ล่ะแค่แท็บเซชท็อปพี่อย่าตายพี่เซชท็อปแต่จะเตะเขาเอามาดีตัวขึ้น sorry where are you from I'm from Vietnam, girl. really Are you girl? Xin chào you see that was ask are you girl can you guess I'm girl or boy everyone always acts like this I'm boring for it I'm boy or girl ฮะว่าลืม ใครนะ ไก่อาสีเขียว ต้นไม้ของ เป็น พ่ พ่ อ อใช่ ก็มันเหมือนตะไคร่น้ำอ่ะ ถ้ามีสีเหลืองจะซื้อเลยอ่ะ ทำไมอ่ะถ้าสีเหลือง กับ ก็ พ่อ เอา ไง Placing swarm สี grenade. เหมือนพ่อ ต้นไม้ของพ่อ Placing swarm grenade. แต่ว่าชอบสีเหลือง สีเหมือนพ่อไง เป็น เป็นรูปจีบ Go, go, go. ผมเห็นว่า Papa Salaya, Papa Salaya, Papa Salaya. Spike Woman down inside. A. Woman inside. One enemy